สวัสดีค่ะพบกับช่องแมวกกอกพี่สาวสิมาอยู่เอา เอา เพิ่นบ่ให้ เป็น เช้า ยั แล้ ง วบ่ เป็นยังป้าฮันนี่ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน ไม่เป็นไรเราก็อยู่นั่นไปก่อนโอ้นี่เด้นี่เฮ้ยเขามาเบิ่งกับคักอยู่นี่เด้ของยายขวัญตาโอ้อันนี้หาเพื่อนอันนี้ฮะเดี๋ยวพาป้าฮันนี่พาไปเบิ่งสาวปานไปเบิ่งใกล้เจ้าบัดนี้มีอีกบอกใกล้เจ้ากะมีอยู่แล้วก็มีอีกหลังหนึ่งโพธิบอกอยู่แปลว่าอันเจ้าของเพิ่นสิมาบ่ โอเคตามนั้นโอเคจ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะ ที่เป็นเพอ การจะเช่านี้ห้ามเอาด้วยแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้ประตูแบบนี้นะเจ้าของก็ได้สอบเอาโอ้เป็นห้องให้เนาะนี่เนาะโอ้3 ห้องคือสาปาน ห้องเลยนะ แต่ห้องนี้ไม่มีประตูแต่อันนี้เพิ่นยังบ่มา โอ้ปูกระเบื้องให้ด้วยนะ โอ้ยยังได้เฮาใช่ป่ะนี่ สองห้องแต่ห้องนี้มันเป็นห้องใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทำความสะอาดต้องหน้าข้างที่ไม่อยู่ต้องเพิ่นยังบ่ทำความสะอาดแต่ว่าต้องเพิ่นมาเก็บหายนี่เพิ่นบอกว่ามาเก็บเพิ่นดำหน้าบ่ คนดำนาก็มีหลายห้องเนาะ นั่นแหละ เดือนเท่าไหร่สาปานถาม 1,000 ก็พอฟังอยู่ได้สาปานเจ้าจะเอาบ่ ยังดูก่อนดูไปได้ก่อน บ่มันอันนี้เสียแต่อันนี้ล่ะ ว่าเป็นหยังมันมีประตูอยู่เนาะ ประตูของในนั่นแหละเพราะว่าบ่ได้พื้นบ้านอันนั้นก็มันก็เลยเป็นอย่างนี้โอ้หลังนั้นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นให้เพิ่นมาอยู่บัดเตือนสิมาอยู่บัดตี จ้าโอ้นายโพธิกว้างแท้เนาะอันนี้กะ นะครับห้องน้ำน่ะอยู่ข้างนอกใช่ป่ะค่อยก็สิคุยกับเขาอีกเส้นหนึงหลานไทยคนแหละคนว่าจะแบบเพิ่นเสียปล่อยเช่าหรือว่าเพิ่นสิมาอยู่อันใดบ่เพิ่นมาอยู่ปล่อยเช่าแต่ว่าเฮาบ่ทันได้บอกเจ้าของเขาทันได้คุยเขาอยู่ว่าจะปะเจ้าของเพิ่นน่ะแต่ว่าร้านต้องโทรเขาสิบอกหลานไทยค่อยท่าเสียงนั้นน่ะแล้วจังมากนะอีกเทื่อนึง นายโพธิอันนี้นะเสาไฟบ่เสาคลื่นบ่ นี่สัญญาณโทรศัพท์อยู่นี่นะ เป็นตาได้ยี่ลีเนาะคลื่นอยู่แถวนี้เนาะนี่วันทุกคอบ่ สวัสดีค่ะ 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 เป็นยังไงผู้ได้ปลูกมาฟักมาอึไว้นี่ โอ้อันนั้นแม่นี่แหละปูไว้นะ โอ้ของเราได้ปลูกไว้ ปูไว้แม่นะคือแล้ว อันเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะเพื่อนนี่เพื่อนสิ โอ้อันเพิ่นถามอันอยากอันมาเศร้า เศร้าจ้ะ โอ้อันเจ้าของเพิ่นน่ะอยู่อันบัจจป่า นั่น อัน นี่ นี้ผู้ช่วยนี่หั่นนะถามเลย ต้องไปหาเมียผู้ช่วย เออ หาไปหาผู้ช่วย โอ้มองจอดรถกัน ผู้ช่วย ใหญ่ดี นี่ เนาะ นะผู้ช่วยนี่ จอดได้หลายคัน เพราะว่าอันที่ร้านเจ้าของเพิ่นเนี่ยจะ และอีกอย่างนึงตากผ้าตากแพรก็สบายเนาะนี่แล้วก็ได้พื้นนั่นนี่นะ เพิ่นไปอยู่พุ่นเนี่ยแล้วเพิ่นอยู่น้ำผัวเพิ่น รถเน็ตก็คือสิว่าอยู่ดอกปัว เราก็ เสาอยู่ใกล้แท้เนาะ ให้เจ้าของเขามาเปิด ใช่ ด้านในก่อนเนาะแม่เอาเนาะ ค่ะ เราตกลงกันนะคะ เอามาเบิ่งมาเบิ่ง นี่นะคะก็จะ โอ้ คิ ย ด อันนี้ นี่นะ จวดบาดเดียวเนาะนี่เนาะเป็นยังไงล่ะเป็นอะไรคือของข่อยบ่ไหนอ่ะโอ้แจ๋ว แก้วตลอดป่ะอันนี้ เปิดนู่นอ่ะเปิดได้บ่ เอาคนบ่มาอยู่มันก็สิเปิดบ่ได้ล่ะเนาะ โอ้ยอันนี้ใครก็ของข่อย พุ่น เอ้าของข่อยอันบ่เป็นท่าอันจะข่อยพัฒนาแล้วก็แจ๋วเลยได้ โอ้แต่ว่าพื้นที่ให้ถอยเยอะเนาะ พื้นที่กว้างมาก บ่แม่นเป็นบ่แม่นเป็นไร่พุ่นบ่เนี่ยเกือบเลยเนาะ กว่าพุ่นละมะ ปลูกผักปลูกหญ้าได้สบายเลยเนาะ เป็นไร่พุ่นเด้อพี่น้องพื้นที่ใช้สอยนะบ้าน
กว้างอยู่นี่นางบักใหญ่ อยู่ในหมู่บ้านหาของกินของหลังจากดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ไปดู ถึงเวลาน างรำก็จะมา อันนี้นะเขาเรียกว่าดอกอะไรป้าฮันนี่อยากได้จังเลย งามๆนี่ค่ะ บ้านเราเรียกดอก ดอกสมังบ้านเรา ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่ถูกเกาะนะคะนี่นะคะเราก็บุกบ้านแม่ฮันนี่นะคะอันนั้นไม่ไปเหรอไปว่าอ้าวแม่ฮันนี่มาอยู่ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ได้มาเยี่ยมมายามเนาะ ตัวนู้นแล้วป้าฮันนี่สึ นี่นะคะแม่ออฟก็ไปแล้วนะคะเดินเร็วๆนะคะแม่ออฟก็มาดูกันนะว่าจะยกโต๊ะไหนยกได้ไหม โอ้ทำไมใหญ่จัง ใหญ่จังเลย โต๊ะสำหรับแขกของเสือกับของแม่จันหอแม่นี่นี่นะคะ โอ้อยู่นี่มาบ้านป้าฮันนี่นะ ใช่แล้ว โอ้ตะกี้ก็บ่เป็นตะเบิงแล้วเนาะมาพัฒนาเอาแหละ แม่ฮันนี่มาอยู่ก็พัฒนาให้สะอาด อันนี้ใช่ไหมนี่นะคะ ผมไม่ได้มานานแล้วนะตรงนี้ตั้งแต่วันแรกที่มาช่วยขนของลง นี่ไง ครับก็มาอีกทีก็วัน หนึ่ นี้ งก็หนึ่ง โอ้โต๊ะอันนี้นะเพิ่นให้ยกไปน่ะเนาะ ยกไปไว้อุ่นบ่ ยกไปไว้บ้านของป้าหวังน่ะนะ อันนี้บอกจะยก อื บ้าน ม บอก ยกอันนี้เหรออืม นั่งได้ไหมหวัง ยก นั่งได้ นะคะนี่จะเอาไปนะคะเนาะ อันนี้ของ บัด บ้า เอา น มาอีกข้างหน้าก็นั่งซื้ออะไรบัดนี้ บอก บ้าน แต่ต้องบ่มีเนาะจะบอกว่าแม่เที่ยว นี่ข บ อง อก ใครเนี่ย บอก ก็ของแม่หวังของเสือ อ๋อ บ่ได้แม่นของค่อยใด อ๋อ ของคุณแม่นกนั่นแหละ อืม มาแล้วทีนี้น้องมันก็ไม่มีปัญญายกลง โอ้ยกไม่ได้แล้วคนเดียวนี่นะ ยกคนเดียวนะ มันก็หนัก ได้เนาะ อืม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปตั้งตรงไหน ยกเข้าข้างในบ้านน่ะ อืม ก็เลยเอาไว้นี่ก่อน ครับผมนี่คือบ้านยายฮันนี่ แล้วฮันนี่ก็กว้างมาก ตากปลาตากปูได้เยอะแยะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย ได้ เนาะขับไปก่อน มันเป็นการละลาบละล้วงผมไม่เข้าไป อ๋อค่ะ ครับผม โอ้เสียบปลั๊กเอา เป็นการละล้วงใช่ไหม ยายฮันนี่ ก็ว่าไปซื้ออะไรซื้อเลยบอกห้องน้ำเราในยุทธ โจ้บอก ห้องน้ำอยู่ทางไหนป้าฮันนี่ห้องน้ำ นี่นะคะเข้ามาจ้ะอันนี้ โอ้ย ห้องนอนโจ้ เราขายกระติบข่าวพร้อมบ่ ผมไม่อยากละลาบละล้วงเปิดดูห้องนอนเลยดีกว่า โอ้ยสมพ่อแล้วเนาะเจ้า โอ้ยขนาดเคยเห็นแต่ในคลิป โอ้อันนี้ที่นอน ตอน โจ้ นั้นนะคะ โอ้เพิ่นก็มี2ห้องเนาะ โอ้ โจ้มาอยู่กับแม่ฮันนี่บอก โอ้ห้องนี้นะห้องป้าฮันนี่บ่ล็อกไว้นี่นะ จ้ะ เขานอนทาง ของเมละ อื อ๋อ ม มันเป็นห้องคนละห้องเลยบอก ใช่ โอ้เขาล็อกไว้ของไผของมันแล้วนี่นะโจ้อยู่ตรงนี้ ข้างในส่วนตัวของไผ่ของมัน ใช่ มันก็อันนั้นอยู่ไหน ก็พักอ ตอน ยู่ แรกน่ะไม่มีประตู บอก อันนี้ซื้อมาใส่ใหม่ อืม คือนี่คือจะเปิดให้เรารีวิวใช่ไหม รีวิว ผมมันไม่อยากละลาบละล้วงเลย ไฟมันดับไฟ โอ้ว่าเป็นมามีไฟ โอ้มันตื่น อืม โอ้ โอ้นี่ก็โอเคแล้วเนาะโพธิเดือนละเท่าไหร่นะ1,000บอกแกบอกนะ แม่นี่เอามาขายบ่นี่ บอก ข้าวของ อ่ะเอฟซีมาแท้ โอ้คนก็ว่าอันนั้น หาที่ไหนไม่ได้แล้วเนาะ แล้วจะมาให้พ่อแทนน่ะเอาไม้ไล่มาให้ย่าพาสาดกระติบ อื ข้าว มไม่ไรจะติดเท่าไหร่คะฮันนะป้าฮันนี่ ไม่ละเราถอดอันนี้ โอ้สมพ่อมันมีไฟประหยัดไว้ก่อนหันละดี เดี๋ยว ยังไงครับ ไรปักเท่าล่ะ นี่คือบ่ได้ นี่จะรีครับ โอ้ยมาเบิ่งเตาใหญ่เถอะเฮ้ยเตาเพิ่นอีหยังขึ้นใหญ่เถอะนี่ป้าฮันนี่เจ้าซื้อเตามาบ่ใหญ่เถอะนี่นะป้าเตา โอ้คุณน่ะทั้งมึงทั้งน้ำแข็ง เฮ้ยห้องครัวแกก็สะอาดสะอ้านดีเถอะเนาะคักเถอะนี่ ก็อยู่ที่คนอยู่เด้ อืม เพราะว่าแม่ฮันนี่แกเป็นคนสะอาดอยู่แล้ว แกขยัน โอ้ มีอุปกรณ์ทำครัวกับบ้านผม บ้านไหน นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ